Innova Krista มาเปลี่ยนลำโพงหน้าและหลังใช้ลำโพงยี่ห้อแบรมนะครับเป็นลำโพงประเทศฝรั่งเศสนะครับเชื้อสายฝรั่งเศสซึ่งเป็นลำโพงแยกชิ้นทั้งหน้าและหลังนะครับได้มิติเสียงที่ดีขึ้นรายละเอียดดีขึ้นมากกว่าเดิมใช้กับวิทยุเดิมได้เลยว่าลำโพงยี่ห้อนี้ไม่กินวัตต์นะครับลองฟังแนวเสียงของลำโพงแบรมดูนะครับสนใจอะไรเพิ่มเติมสอบถามที่ร้าน PMC นะครับขอบคุณครับ